ค่ะวันนี้จะมาบอกเทคนิคการเพิ่มคะแนนข้อสอบ IELTS ในพาร์ท reading กันนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้ที่เทคนิคที่มันยากๆที่อาจจะต้องใช้ความพยายามในการจำศัพท์หรือว่าเรียนรู้แกรมมาที่ซับซ้อนนะคะเราก็มารู้จักกับดัก5ข้อที่เรียกได้ว่าถ้าเรารู้ทันเนี่ยคะแนน IELTS เราในพาร์ท reading เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นโดยที่เหมือนกับว่าเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะกับดักข้อแรกค่ะก็คืออ่านใจเย็นเกินไปนะคะจริงอยู่ที่ข้อสอบเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยเราต้องใช้สกิลในการอ่านทั้งสกิมก็คืออ่านคร่าวๆแล้วก็ทั้งอ่านเพื่อเอาดีเทลนะคะแต่ว่าการอ่านใจเย็นเกินไปคืออะไรการอ่านใจเย็นเกินไปก็คือการอ่านทีละบรรทัดโดยที่เราลืมไปแล้วว่าเราใช้เวลาในการอ่านไปมากแค่ไหนหรือว่าเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าเรากำลังหาอะไรอยู่แต่เราอ่านไปเฉยๆนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะทำคำถามข้อนึงแล้วก็ไปอ่านหาคำตอบแล้วตอบไม่ได้สักทีก็ติดอยู่กับข้อนั้นอ่านไปอ่านมาอ่านไปอ่านมาทั้งที่แล้วมันทำให้เราเสียเวลานะคะอย่าลืมว่าข้อสอบ part reading เนี่ยมันไม่ได้มีเวลาให้เรา transfer คำตอบลงกระดาษคำตอบตอนสุดท้ายเหมือน part listening อะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้ส่วนนั้นด้วยค่ะมาที่กับดักข้อที่2นะคะกับดักข้อที่2ก็คือเป็นลักษณะของข้อสอบ IELTS นะคะที่ว่าข้อแรกจะง่ายแล้วก็ข้อหลังยากคราวนี้บางคนเนี่ยก็เลยเสียเวลาทำข้อแรกไปเยอะแล้วพอมาข้อสอบด้านข้อหลังๆซึ่งต้องใช้เวลาในการทำจริงๆเยอะกว่าเพราะมันยากกว่าเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องทิ้งเปล่าไปทั้งที่จริงๆถ้ามีเวลาเนี่ยก็อาจจะทำพอนะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาให้เวลาเรา1ชั่วโมง60นาทีนะคะในการทำข้อสอบ reading ซึ่งประกอบด้วย3พาร์ทก็เฉลี่ยเนี่ยก็จะประมาณ20นาทีต่อ1พาร์ทคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าข้อแรกมันง่ายเนี่ยเราก็อาจจะพยายามทำให้เสร็จภายใน15นาทีหรือ17 นาทีแล้วก็เหลือเวลามากกว่า20นาทีไว้สำหรับพาร์ทสุดท้ายค่ะอย่างนี้ก็จะทำให้เราสามารถทำข้อสอบได้หมดครบทุกข้อคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะมาที่กับดักข้อที่3ค่ะกับดักข้อที่3จะอยู่ในคำถามประเภทว่าให้เติมคำตอบแล้วบอกว่า no more than 2 words no more than 3 words หรือว่า 3 words or less เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าห้ามเกิน3คำเราก็ต้องตอบห้ามเกิน3คำตามที่เขาสั่งมานะคะคำศัพท์ส่วนใหญ่ที่เรามาใช้ตอบในคำถามประเภทนี้เนี่ยมันก็อยู่ใน passage ที่เขาให้มาค่ะก็อาจจะเปลี่ยนจากตอนแรกอยู่ใน passage อาจจะเป็นประธานเราอาจจะต้องมาใช้เป็นกรรมหรือว่าอาจจะต้องเติมเขียนให้อยู่ในรูปแสดงความเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคำศัพท์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ต้องไปคิดหาจากที่อื่นเลยค่ะมันก็จะอยู่ใน passage นั่นแหละค่ะเราเพียงแค่เลือกมาแล้วก็ใช้จำนวนคำให้ตรงไม่เกินตามที่เขาบอกนะคะแล้วก็อย่าลืมว่า article a and the หรือว่าตัวเลขเนี่ยเขาก็นับเป็น1คำเหมือนกันนะคะมาที่กับดักข้อที่4ค่ะกับดักข้อที่4เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยโดนตัดคะแนนไปในข้อนี้เยอะมากเลยค่ะนั่นก็คือการสะกดผิดหรือว่าลืมเติม s นะคะก็คือเขียนคำตอบอาจจะต้องอยู่ในรูปพหูพจน์แต่เราเขียนในรูปเอกพจน์นะคะกับดักข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคำถามไม่ได้ยากเลยแล้วก็รู้คำตอบด้วยแต่ว่าเพียงแค่สะกดผิดนะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังในส่วนนี้ให้มากๆนะคะดูว่าเขามีให้ article a and the มาหรือยังเราต้องเติมไหมคำตอบของเราควรจะอยู่ในรูปพหูพจน์หรือเอกพจน์นะคะมาที่กับดักข้อสุดท้ายค่ะกับดักข้อที่5กับดักข้อที่5นะคะดูง่ายมากเลยแต่ไม่น่าผิดพลาดเลยนั่นก็คือไม่ได้อ่านคำสั่งค่ะบางคนทำข้อสอบ IELTS มาค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างคุ้นเคยกับข้อสอบ IELTS มากแล้วพอวันสอบจริงก็มัวแต่ว่ากลัวว่าจะทำไม่ทันก็เลยไม่ได้อ่านคำสั่งให้ดีๆอีกครั้งหนึ่งค่ะเราไม่ควรประมาทนะคะเพราะว่าข้อสอบ IELTS เนี่ยคำถามค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็แบบมีหลายอย่างมากอย่างเช่นบอกว่าเขาอาจจะบอกว่าให้เราเลือกมา3คำตอบมา3ข้อเราเลือกไป2ข้อซึ่งถูกแต่ว่าเราก็จะโดนมาร์กว่าข้อนี้เราผิดอีกเพราะว่าเราลืมตอบไปอีกข้อนึงหรือว่าข้อสอบ IELTS เนี่ยมีทั้ง yes no not given แล้วก็ true false not given นะคะคิดดูว่าถ้าสมมุติข้อสอบ5คำถาม5ข้อเนี่ยเราไปตอบว่า true false not given แล้วก็ตอบมาถูกด้วยแต่กลายเป็นว่าเขาเนี่ยให้ตอบว่า yes no not given 5ข้อนั้นเราก็จะผิดไปเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับดัก5ข้อในข้อสอบ IELTS Part Reading ถ้าเกิดว่าเรารู้ทันกับดักทั้ง5ข้อนี้นะคะคะแนนใน Part Reading ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาโดยที่เรียกว่าเรายังไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะสรุปกับดักทั้ง5ข้อใน Part Reading ของ IELTS นะคะข้อแรกก็คืออ่านใจเย็นเกินไปค่ะข้อที่2
ข้อแรกง่ายข้อหลังยากค่ะข้อที่3คือคำถามประเภท three words or less ค่ะอย่าลืมดูจำนวนคำและตอบให้ตรงกับคำที่เขากำหนดมาให้นะคะข้อที่4ก็คือสะกดคำผิดแล้วก็ลืมเติม s ค่ะข้อที่5คือไม่ได้อ่านคำสั่งให้ละเอียดค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับดัก5ข้อในข้อสอบ IELTS Part Reading ถ้าเกิดเรารู้ทันกับดักนี้นะคะแล้วก็ระมัดระวังในเวลาในการทำข้อสอบเนี่ยคะแนนใน Part Reading ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะคราวหน้าเราจะมาดูกับดักในที่อยู่ในพาร์ทอื่นๆบ้างนะคะอย่างเช่น Writing Listening แล้วก็ Speaking ค่ะไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ